มึงก็แค่ลองลางานมาเที่ยววันธรรมดาดูบ้างมึงไม่ต้องแย่งกันเที่ยวขับรถออกจากบ้านแต่7 โมงเติมน้ำมันสบายใจกินกาแฟแล้วก็เดินทางต่อแบบชิลๆเป้าหมายกูวันนี้คือน้ำตกวังตะไคร้และสิ่งที่มึงจะต้องเจอแม่งคือความสงบคือเพราะกูไปถึงตอน10 โมงครึ่งด้วยแหละสิ่งที่กูได้รับแม่งคือพลังงานจากธรรมชาติ100%สำหรับกูมันคือการพักผ่อนแบบจริงๆนะเว้ยถ้ามึงเครียดหรือมึงเหนื่อยนะเว้ยกูแนะนำให้มึงมาวันธรรมดาตอนเช้าๆเว้ยแล้วมึงจะได้พักผ่อนจริงๆมันไม่มีใครเลยนะเว้ยมันมีแต่ปูน้อยๆตัวนี้ที่กูกำลังเล่นกับมันเมื่อเล่นน้ำไป3 ชั่วโมงกูก็ได้เวลากลับบ้านแล้วบ่ายโมงเดินทางกลับบ้านใช้เวลา2 ชั่วโมงถึงกรุงเทพโคตรเลิศ